สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับเดลนะครับ Optiplex GX นะครับ Dell Optiplex GX 520นะครับเป็นรุ่นตั้งแต่สมัย Core 2 Dual นะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็น Celeron นะครับ Celeron ก็จะมาก่อน Pentium นิดหน่อยนะครับตระกูลของWindows นะครับเขาก็จะใช้Windows XP นะในสมัยก่อนWindows XP เนี่ยนะครับก็จะเป็น Windows ME นะครับก่อน Windows ME ก็เป็น98ก่อน98ก็เป็น95นะครับแล้วก็ก่อนไปจากนั้นก็จะเป็นพวก DOS นะครับในสมัยก่อนนะเวลาเราใช้คอมใช่ไหมในสมัยก่อนที่ผมเรียนคอมครั้งแรกเลยนะที่เท่าที่จำได้เลยนะครับผมได้เรียนคอมพิวเตอร์ครั้งแรกเนี่ยน่าจะปีประมาณผมจบปวสปี45นะครับย้อนไป5ปีปี40แล้วกันผมได้จับคอมครั้งแรกเนี่ยนะครับก็คือปวช1นะครับถ้าเทียบก็คือม4นะครับสมัยนั้นใช้ Windows 95นะครับWindows 95นะก่อน98นิดหน่อยนะครับ95แล้วก็ตอนนั้นผมได้ศึกษาโปรแกรมเกี่ยวกับเขาเรียกว่า Word ลาดวิถีนะครับWord ลาดวิถีเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ผมจำได้ขึ้นใจเลยนะครับ Word ลาดวิถีเวลาใช้งานต้องใช้จินตนาการสูงมากนะครับเพราะจะต้องสั่งการด้วย DOS นะครับสั่งการด้วยชุดคำสั่ง DOS นะครับไม่มีเมาส์อะไรให้ใช้นะครับเราจะวาดรูปเดินซ้ายเดินขวาอะไรแบบนี้วาดดอกไม้อะไรเงี้ยเราจะต้องใช้ DOS เข้าไปสั่งนะครับเดินหน้ากี่ก้าวอะไรแบบนี้นะคล้ายๆกับเป็นโปรแกรมเขาเรียกว่าอะไรเตาเป็นโปรแกรมเขาเรียกผมก็ติดอยู่ที่ปากนะมันไม่ได้จับนานแล้วแต่ว่ามันจะอยู่ในจินตนาการตลอดนะครับสมัยก่อนเนี่ยคอมเนี่ยนะครับก็มีมูลค่ามหาศาลเลยนะเครื่องหนึ่งก็โอ้โหใครได้จับคอม Windows 95สมัยก่อนเนี่ยเครื่องหนึ่งก็7-8 หมื่นนะสมัยก่อนนะเห็นคอมครั้งแรกเลยนะโอ้โหราคา7-8 หมื่นนี่นะพอมายุคนี้คอมมัน10,000 กว่าบาทแล้วนะครับตกลงมา7 เท่าไม่ใช่ตกลงมานะครับเพื่อนๆคอมเนี่ยไม่ได้ราคาตกนะครับเขาเรียกว่าเขาทำราคาให้ถูกลงนะครับต่างหากนะครับในสมัยก่อนที่ของมันแพงเนี่ยนะครับของบางอย่างแพงเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการเงินทุนเข้าไปวิจัยแต่พอสักพักหนึ่งเขาได้เริ่มสร้างเครื่องจักรเครื่องผลิตชิปเครื่องผลิต CPU นะครับเขามีการลงทุนครั้งเดียวนะครับต่อไปคอมพิวเตอร์ก็ราคาถูกลงขนาดเล็กลงนะครับแต่ความสำคัญของมันเนี่ยนะครับมันก็ยังสำคัญเหมือนเดิมแถมยังมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันคือเครื่องทุนแรงเครื่องนี้มาด้วยอะไรเสียนะครับเมื่อวานเนี่ยผมได้เปลี่ยนคาปาไปนะครับจะมีคาปาไหม้นะครับตรงนี้คือแรมนะตรงนี้คือคาปาแรมนะครับตรงนี้นะส่วนตัวนี้น่าจะเป็นพวกคาปาที่เกี่ยวกับไฟสแตนด์บายนะครับก็แห้งก็บวมถ้าเห็นบวมแบบนี้นิดหน่อยเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยค่าคาดเคลื่อนแล้วนะครับเปลี่ยนเลยนะครับเมื่อวานผมก็เอาไปติดตั้งให้ลูกค้านะตัวนี้ลูกค้าติดตั้งควบคุมเครื่อง CNC นะครับ CNC สมัยก่อนเราเรียกว่าเขาจะใช้ลวด CNC นะครับในการกัดโลหะนะครับก็กระบวนการมันค่อนข้างซับซ้อนนะผมก็ขอไม่อธิบายไว้ในคลิปนี้นะครับเมื่อวานผมเอาไปส่งแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานเหมือนกับว่าลูกค้าพักเที่ยงแล้วผมก็กลับก่อนนะครับแต่ว่าผมทดสอบดูแล้วเปิดอยู่นานเลยนะครับเปิดอยู่นานที่ร้านเนี่ยเปิดอยู่นานเลยทดสอบนะครับก็ผ่านปกติพอเมื่อวานลูกค้าเปิดใช้งานแจ้งว่าเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดแล้วมันก็เปิดติดหมุนวนเวลาที่เครื่องมีอาการเปิดติดหมุนวนนะแบบนี้นะครับเปิดติดหมุนวนเราจะต้องถอดสายไฟฮาร์ดดิสก์ออกก่อนนะทุกครั้งเลยนะครับต่อให้เป็นช่างหรือยูเซอร์อะไรก็ตามนะครับให้ถอดสายไฟฮาร์ดดิสก์ออกก่อนอย่าให้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขาหมุนดับหลายรอบนะครับเดี๋ยวเขาพังได้เครื่องนี้มาด้วยอะไรเสียนะมันเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะแล้วก็ดับไปแล้วก็เปิดอีกเห็นไหมนี่ไฟนะครับแล้วก็ดับไปดับแล้วนะ
ไม่เปิดอีกแล้วนะเห็นไหมดับแล้วเห็นไหมครับพัดลมหยุดแล้วนะครับแต่ว่า power เนี่ยไม่เสียนะครับ power ทำงานถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดอีกทีนะ3 2 1เปิดแล้วนะสังเกตจอนะครับจอเหมือนมีสัญญาณภาพมานะครับเห็นไหมสีน้ำเงินน่ะนะสัญญาณภาพมาแต่สัญญาณภาพหายมันก็เลยดับไปเข้าโหมด standby จอนะครับเข้าโหมด standby จออันนี้คือ no signal แล้วนะไฟสีส้มนะไฟจอนะสังเกตดีๆนะผมเปิดอีกทีครับ3 2 1สังเกตไฟจอนะไฟจอมาเห็นไหมแต่ไม่โชว์นะครับแล้วอันนี้ก็ดับไปแต่ไม่เปิดใหม่นะครับคือตอนแรกผมก็นึกว่าแรมเสียครับนะถอดแรมออกก็เมนบอร์ดก็ร้องตี๊ดๆถูกต้องนะครับรุ่นนี้เป็นแรม DDR2 นะครับบัตน่าจะเป็นบัต333นะครับบัตน่าจะเป็นบัตน่าจะเป็นบัต333นะครับไม่ใช่บัต800นะครับบัตเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายบัตนะเราเริ่มตั้งแต่ DDR2 บัต800ก่อนนะครับ DDR2 บัต800เนี่ยตระกูล Pentium นะครับหรือ Core 2 Duo เนี่ยจะใช้ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก Celeron Celeron อาจจะใช้บัต533นะครับ533 800บัต667ก็มีนะบัต667นะครับบัต800นะครับก่อนหน้าบัต667ก็เป็นบัต533ก่อนหน้าบัต533เนี่ยจะเป็นบัตถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นบัต400นะครับก่อนหน้า400ก็จะมีบัต333อีกนะครับมันมีหลายบัตเลยนะครับมีหลายบัตจนแทบจะงงเลยนะครับถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันนานแล้วตอนแรกคิดว่าแรมเสียเนี่ยก็บอกให้ลูกค้ากลับไปก่อนผมก็ต้องใช้เวลาตรวจเช็คผมก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็นที่แรมเสียเนี่ยไม่รู้จะหาจากที่ไหนนะครับบัต333หรือบัต400เนี่ยมันนานแล้วนะครับแต่ว่าผมมั่นใจนะว่าเมนบอร์ดไม่เสียนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเปิดแล้วก็ลองใช้งานดูมันใช้ได้นะครับทุกอย่างเพอร์เฟกต์เลยนะครับแต่มาวันนี้มันมีอาการแบบนี้เปิดอีกทีนะปั๊บคอยดูจอนะเหมือนมีสัญญาณมามาแล้วเห็นไหมมาแล้วก็หายเห็นไหมครับหายไปแล้วนะหายไปแล้วอันนี้ก็ดับนะครับแบบเนี้ยนะครับผมก็ไล่อยู่สักพักหนึ่งนะครับผมก็จับนะครับเพราะว่าก็เคยเจอหลายเครื่องนะเขาเรียกว่าstate power on ค้างนะครับstate power on ค้างคืออะไรปกติเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อเวลาเรากดแบบนี้เราเรียกว่ากด power on นะครับกด power on เนี่ยปั๊บเนี่ยนะครับมันจะดึงไฟตัวหนึ่งลงนะครับเราเรียกว่าไฟ power on นะครับดึงลงแป๊บหนึ่งนะครับจากนั้นมันจะเด้งกลับนะครับ CPU หรือ EC เนี่ยเขารับรู้ได้ว่ามีการเปิดเครื่องเขาก็จะทำงานทันทีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามากดอีกทีปั๊บเนี่ย CPU จะรู้ว่าเราปิดมันก็จะปิดลงเนี่ยมันมีอาการนี้เดี๋ยวผมขออธิบายเป็นบล็อกไดอะแกรมนะโครงสร้างของระบบ power on เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับไฟเลี้ยงก็คือ 3.3 โวลต์หรือ5โวลต์ก็ได้นะครับเราเรียกว่าพวกนี้เราเรียกว่าไฟบังคับทันทีที่ power supply ทำงานหรือเรากดเปิดเนี่ย power supply เนี่ยมีไฟแล้ว 3.3 โวลต์นะครับไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าไฟ standby นะครับปกติไฟ standby เนี่ยมันจะออก5โวลต์นะครับ5โวลต์ก่อนจากนั้นก็จะมาผ่านชุด regulate นะครับให้ได้ 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับก็จะมาทำเป็นไฟสวิตช์นะครับหรือที่เราเรียกว่าไฟสวิตช์ไฟเลี้ยงสวิตช์อะไรก็ตามนะครับไฟเลี้ยงสวิตช์เนี่ยก็จะผ่านตัวต้นทานพูอัพพูดาว1ตัวนั่นมันเปิดอีกแล้วช่างมันนะตัวต้นทานพูอัพพูดาวเนี่ยนะครับถ้าเรายังไม่กดสวิตช์นะไฟ 3.3 โวลต์เนี่ยนะครับก็จะวิ่งเข้า CPU หรือ MCU หรือ HM หรือ EC อะไรก็ได้มันก็คืออันเดียวกันมันจะรู้ว่าเรายังไม่เปิดเครื่องเพราะว่าอะไรครับตรงขาอ่านสวิตช์เนี่ยมันยังมีไฟอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราครับนะเรากดสวิตช์นะอันนี้เล็บนะครับเล็บอันนี้แขนนะครับแขนทันทีที่เรากดสวิตช์ลงไปเนี่ยนะครับไฟตรงเนี้ยจากเมื่อก่อนมันเป็นมีไฟใช่ไหมพอเรากดปั๊บไฟตรงนี้จะวิ่งลงกล่าวนะครับมันจะมีการบวกลบประจุกันนะครับไฟตรงนี้จะกลายเป็น0โวลต์
0 โวลต์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนแรกมีไฟนะ 3.3 นะครับพอเรากดสวิตช์มันจะเป็นแบบนี้นะครับจะกลายเป็น0 โวลต์นะครับจะไม่มีไฟจากนั้นเมื่อเราปล่อยนะครับมันจะกลายเป็นมีไฟ 3.3 โวลต์แบบนี้ใช่ไหมครับ CPU เนี่ยเขาจะเอาตรงนี้แหละนะครับไปประมวลผลนะครับเขาจะรู้ได้นะครับเราเรียกตัวนี้ว่านะครับ bottom state นะครับ bottom state หรือ state ควบคุมนะครับที่ผมทำเกี่ยวกับ Arduino ไว้ให้นะครับตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีผู้สนใจนะครับย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะเรื่องของ state ควบคุมนะครับในการกดปุ่มบังคับก็ยอดดูก็สูงอยู่นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจนะช่วงนี้จะเพาๆเรื่องของ Arduino นิดนึงนะครับช่วงนี้ขอหาลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับขอทำงานซ่อมหาเงินก่อนนะครับผมคิดว่ารายละเอียดที่ผมได้วางจิ๊กซอว์ไว้ให้หรือเกี่ยวกับตัวต้านทานทรานซิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรียนไปประมาณ 7-8 ปีนะครับก็น่าจะเรียนไม่หมด ช่วงนี้จะเป็นการลงเกี่ยวกับงานนะครับจริงๆการลงเกี่ยวกับงานซ่อมการอะไรแบบเนี้ยนะครับมีประโยชน์มากเลยนะกับเหล่านักเรียนนักศึกษานะครับมันคือของจริงไงนะครับมันคือของจริงนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเราจะเรียนแต่ทฤษฎีนะครับมันคือของจริงเนี่ยให้น้องๆมาดูไว้นะครับว่าเขาทำงานยังไงน้องๆก็จะได้แก้ปัญหาได้คราวนี้เมื่อเรากดปุ่มปั๊บเนี่ยนะครับตรงนี้สัญญาณมันจะหายไปแล้วเราพอเรากดปุ่มนะฟีลลิ่งเรากดปุ่มเรากดปั๊บแล้วเราเอามือขึ้นใช่ไหมครับกดปั๊บเอามือขึ้นเนี่ยจะเกิดสัญญาณหายไปตรงเนี้ยนะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับเมื่อเทียบกับเวลาหรือคล็อกนะครับอันนี้คือสัญญาณคล็อกนะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เขาจะมีการเปรียบเทียบกันนะครับเนี่ยถ้าเธอหายไปประมาณสัก1 มิลลิเซกฉันรู้แล้วว่าเธอเปิดตัวนี้จะทำการเปิดเครื่องนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดปิดอีก1 ครั้งนะครับเราเรียกว่าการขัดจังหวะการทำงานนะครับกดอีก1 ครั้งก็จะเป็นตอนแรกถ้าเรากดอีก1 ครั้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดอีก1 ครั้งนะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับตรงนี้เป็น0 โวลต์ตรงนี้เป็น 3.3 มันรู้ทันทีว่าเราตอนแรกเราเปิดแล้วใช่ไหมครับเมื่อเครื่องมันกำลังทำงานอยู่ระหว่างนี้คือเครื่องทำงานอยู่แล้วเราไปกดปิดอีกนะครับเรากดปิดอีกเนี่ยเครื่องมันก็รู้ทันทีว่าเราปิดนะครับมันจึงปิดลงนะครับตัวนี้จึงไม่ทำงานนะครับมันก็จะเกิดอาการแบบนี้หมุนวนแบบนั้นอาการแบบนี้เราเรียกว่าสเตทควบคุมค้างหรือสวิตช์เปิดค้างนะครับเราจะต้องจับจังหวะให้ดีนะครับกับพวกทีวีก็มีนะอาการนี้เราเรียกว่าวงจรควบคุมการเปิดเครื่องค้างนะครับอย่างเช่นเวลาเรากดรีโมทเนี่ยนะครับแทนที่มันจะกลายเป็นpull up pull downนะครับมันไม่ใช่นะครับมันดันกลายเป็นpull up pull downแล้วpull up pull downอยู่แบบนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเราจะต้องจับสังเกตดีๆมันจะทำให้ทีวีเราเปิดติดหมุนวนเปิดติดหมุนวนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทุกเครื่องนะไม่ได้เป็นทุกเครื่องบางเครื่อง CPU เสียก็มีนึกออกไหม CPU ทำงานไม่ได้แต่บางเครื่องเนี่ยอาการแบบนี้ผมก็เคยเจอนะยกตัวอย่างนะครับคืออะไรนะครับก็คือไอ้เจ้าเดลเครื่องนี้นะครับเดลเครื่องนี้มันเปิดติดหมุนวนนะเมื่อตะเกียระหว่างที่ผมอัดเทปเนี่ยมันก็ยังเปิดติดหมุนวนอยู่เป็นจังหวะนะคราวนี้ผมจะแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขนะหรือวิธีการทดสอบนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่งนะคราวนี้วิธีการแก้ไขเนี่ยนะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับให้ดูตรงนี้ตรงนั้นจะเห็นสวิตช์เห็นไหมครับเดี๋ยวผมกดเปิดนะคอยดูนะเมื่อเวลาผมกดปุ่มเปิดเนี่ยกระเดื่องจะวิ่งไปแตะไอ้ตัวนั้นเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ผมกดนะแต่ยังไม่ได้กดผมกดนะ3 2 1ปึ๊บนะครับเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วบางทีก็ไม่มานะครับอันเนี้ยอาการสงสัยจะสวิตช์ตายแล้วนะครับหรือมีการค้างนะครับมาแล้วเห็นไหมครับมาแล้วแต่ไม่รันนะครับเนี่ยพัดลมหยุดแล้วเห็นไหมหยุดแล้วหยุดนะครับเจ้าสวิตช์ตรงนี้แหละผมว่าค้างแน่เลยนะครับเราจะพิสูจน์ทราบได้อย่างไรนะครับเราจะพิสูจน์ทราบก็คือนะครับเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยนะครับเราจะต้องตามพวกพินพวกนี้ไปนะครับมันไปไหนล่ะเนี่ยมันมุดไปใต้เมนบอร์ดเนี่ยมันก็วิ่งไปนู่นเห็นไหมครับ
มันวิ่งมาตรงนี้นี่นะครับตรงนี้ถอดได้คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำแบบนี้เมื่อเวลาที่ผมกดเปิดแป๊บหนึ่งเนี่ยผมจะชักตรงนี้ออกเลยนะครับเวลาที่เขาวิ่งอ่านให้ CPU เรียบร้อยแล้วใช่ไหมผมก็จะชักตรงนี้ขึ้นเลยเพื่อต่อให้ตรงนี้ค้างเนี่ยจะไม่มีสัญญาณเข้าไปดับ CPU ดูว่าเครื่องจะเปิดได้ไหมนะครับไปดูนะสวิตช์ตัวนี้นะครับจะถูกส่งคำสั่งนะครับการออนเนี่ยไปที่สายแพรพวกนี้ใช่ไหมจะกดเปิดตรงนี้นะครับแล้วผมพอเปิดแป๊บหนึ่งเนี่ยผมจะชักพินตรงนี้ขึ้นเพื่อต่อให้ตรงนี้มันค้างนะครับมันจะไม่มีสัญญาณวิ่งเข้าไปชัตดาวน์ตัว CPU นะครับมาลองกันเลยว่าจะเปิดได้ไหมนะ3 2 1ผมเปิดนะครับเปิดปั๊บชักขึ้นชักแล้วนะครับชักแล้วเปิดได้นะครับชักแล้วเปิดได้เกิดอะไรขึ้นนะครับติดแล้วนะครับติดแล้วเรียบร้อยนะอาการแบบนี้นะครับเราเรียกว่าสวิตช์ค้างนะครับหรือสวิตช์ตายนะครับตัวนี้เปิดได้แล้วนะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมใส่พินตัวนี้กลับเข้าไปนะครับเครื่องก็จะดับเลยนะครับใครดูนะมันจะดับเอง3 2 1เพราะว่าอะไรเพราะว่าสวิตช์มันค้างครับเนี่ยครับเห็นไหมดับแล้วก็เปิดขึ้นมาจากนั้นมันก็ต้องดับอีกอยู่แล้วนะครับดับอีกอยู่แล้วแน่นอนดับแล้วโอเคเดี๋ยวผมปิดนะจะได้ไม่มีเสียงรบกวนกดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะอีกทีนะครับ bottom stage นะครับผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะเกี่ยวกับบัญชีการเล่น Arduino นะไปดูมีหลายตอนเลย bottom stage เนี่ยนะครับใช้เป็นเขาเรียกว่าสเตจควบคุมแบบบ้านๆก็ได้นะครับจะไปทำอะไรได้ตั้งเยอะนะครับจะทำสัญญาณการขโมยหรืออะไรก็ได้จะทำสวิตช์ไปเปิดอุปกรณ์นะครับต่อให้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไฮโวลต์อะไรก็ทำได้หมดเลยควบคุมทุกอย่างนะครับด้วยแบบนี้นะครับควบคุมทุกอย่างนะครับในโลกใบนี้สามารถทำแบบนี้ได้หมดเลยนะครับไฟบังคับเข้ามาผ่านตัวต้นทานพุทอัพพุทดาววิ่งเข้า CPU Active High ถ้า CPU Active High จะไม่เปิดทันทีที่เรากดปั๊บตรงนี้จะกลายเป็น Low เมื่อ CPU Active Low นะครับเครื่องจะเปิดการทำงานเปิดไปก็จะทำงานไปตลอดแต่เมื่อสวิตช์ค้างเนี่ยมันจะปิดเปิดตัวเองได้นะครับมันจะปิดได้เองนะครับสวิตช์ค้างเนี่ยมันก็คือมันสามารถปิดได้ในสภาวะใดสภาวะหนึ่งเนี่ยบางทีหน้าคอนแทคเนี่ยมันถึงกันผมเขียนแบบนี้มันสามารถปิดได้หรือไฟอยู่ๆมันวิ่งลงกาวได้เองนะครับเราเรียกว่าสวิตช์ค้างพอสวิตช์ค้างเนี่ยมันก็ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ได้สั่งนะครับก็จึงทำให้ CPU เนี่ยเปิดติดตัดดับเปิดติดตัดดับเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปแก้สวิตช์นะครับก็น่าจะเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ